สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมแอมเปอร์นะฮะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกมเพลย์นะฮะของ Chrono Odyssey ที่ได้ปล่อยออกมาเต็ม17 นาทีนะฮะจาก IGN นะฮะวันนี้เลยจะพาทุกคนมาดูระบบเกมนะที่ได้เผยระบบต่างๆทั้งคลาสอาชีพรองก็ระบบเวลาและการต่อสู้ต่างๆมาครบเครื่องเลยนะฮะแบบ MMO ฟอร์มยักษ์กันเลยทีเดียวเริ่มจากอินเทอร์เฟซก่อนเลยนะครับเราเห็นถึงภาพรวมของหน้าจอชัดเจนขึ้นครับซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นแบบทางทีมเดฟนะฮะได้เปิดเผยแต่ว่ามีตรงสื่อบังนะแต่รอบนี้ฮะมุมกล้องชัดเจนรายละเอียดชัดเจนนะฮะ ก็จะเป็นมุมมองแบบ third person นะฮะมีทั้งแถบพลังชีวิตของตัวละครนะฮะช่องสกิลต่างๆคูลดาวน์ต่างๆเราเห็นชัดเจนนะฮะที่เราสามารถวางของใช้ไม่ว่าจะเป็นยาบัฟยาปั๊มหรือแม้แต่สกิลเสริมนะฮะต้องบอกว่าเห็นชัดจริงๆนะฮะและมีระบบปิงนะฮะที่จะช่วยให้สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ง่ายนะแถมมี Quest Tracker นะอยู่ด้านขวาก็จัดวางได้ดีมากทำให้เรารู้ว่าตอนนี้กำลังทำ Quest อะไรอยู่โดยไม่ต้องเปิดหน้าต่าง UI ขึ้นมาบ่อยๆนะถือว่าเป็น UI ของเกมที่ดูทันสมัยและก็ใช้งานคล่องตัวเลยทีเดียวนะฮะมาดูที่คลาสที่จะเปิดในช่วงโค้ดเบต้ากันดีกว่าครับมีทั้งหมด3คลาสนะที่เคยบอกไปนะฮะเริ่มจากคลาสแรกเป็นซอสแมนนะครับตัวต่อมาก็เป็นเบิร์ดเซเกอร์ครับนะฮะและสุดท้ายเป็นคลาสเลนเจอร์นะเป็นธนูหนึ่งเดียวนะฮะที่ยิงไกลโค้ดเบต้านี้นะฮะต้องบอกว่าความเจ๋งของเกมนี้นะฮะก็คือทุกคลาสจะสามารถสลับอาวุธแบบทันทีได้ครับเพราะว่าในการโรเตชันสกิลฮะจะต้องมีการสลับอาวุธนั่นเองนะฮะทำให้สามารถดัดแปลงคอมโบนะฮะได้หลากหลายรูปแบบมากพอพูดถึงเควสนะฮะเราจะเจอกับเวอร์เควสนั่นเองนะฮะภารกิจทั่วไปนะที่กระจายอยู่ทั่วแมปนะฮะทั้งแบบการสำรวจการปราบศัตรูคุ้มกัน NPC หรือว่าเก็บวัตถุดิบนะฮะเควสบางอันก็จะมีระบบแบบมัลติชอยส์นะให้เราเลือกแบบวิธีการไหนในการเคลียร์เควสนะฮะเช่นการคุยกับเป้าหมายหรือจะสู้ซึ่งจะส่งผลต่อเควสต่อไปนะเควสบางชุดนะฮะก็จะเชนกันยาวๆเลยนะฮะมีเนื้อเรื่องเฉพาะตัวทำให้รู้สึกว่าทำเควสแล้วนะฮะไม่ใช่แค่เก็บแต้มแต่ว่าเป็นเก็บประสบการณ์จริงจากโลกภายในเกมหลังจากนั้นเราจะเข้าสู่อีเวนต์โหมดนะฮะหรือเรียกกันว่า Voice Nexus นะฮะเป็นอีเวนต์แบบสุ่มที่จะเกิดขึ้นตามแมปเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็จะเกิดเป็นรอยแยกนะฮะและมอนสเตอร์จะทะลุออกมาทำให้ผู้เล่นในบริเวณนั้นนะจะต้องร่วมกันกำจัดและก็เคลียร์อีเวนต์เฉพาะของโซนนั้นไปนะฮะถ้าผ่านได้ก็จะได้รีวอร์ดพิเศษเฉพาะของอีเวนต์นั้นๆนะฮะต่อมาคือ Time Portal ครับเป็นอีเวนต์ดันเจียนขนาดเล็กครับสำหรับ3คนนะฮะโดยจะมีลักษณะเป็นซีรีส์เนี่ยของ Challenge Room นะฮะที่มีสตูแล้วก็บอสดักรออยู่นะฮะจุดเด่นของดันเจียนนี้ฮะบางด่านจะมีเมคานิกนะฮะเกี่ยวกับเวลาดันเจียนนี้เหมาะกับทีมเล็กๆนะที่ต้องการความท้าทายแบบรวดเร็วไม่เสียเวลามากนะฮะต่อไปเป็นฟิลบอสแล้วก็รีเจนบอสนะฮะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจนะครับเริ่มจากฟิลบอสนะครับก็จะโผล่ในแมปนะฮะโดยการสุ่มทั่วๆไปนะครับจะมีนาฬิกาหน้าถอยหลังเตือนล่วงหน้าด้วยนะฮะซึ่งบอสตัวนี้ฮะจะเป็นใครก็ได้ฮะจะเข้าไปตีนะไม่ต้องอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันก็ได้นะฮะมาดูในส่วนรีเจนบอสกันบ้างนะฮะจะอยู่ในโซนพิเศษนะฮะจะตัวบอสตัวนี้ฮะเหมาะกับทีมใหญ่ๆนะฮะเพราะว่าของที่ดรอปน่าจะเป็นอาวุธค่อนข้างจะแรจนเป็นถึงวัตถุดิบสำคัญในการใช้คราฟต์อุปกรณ์สวมใส่หรืออุปกรณ์ระดับสูงอื่นๆนะครับต่อมาฮะเป็น Bounty Hunter นะฮะเป็นระบบภารกิจล่าฆ่าหัวนะซึ่งจะมีบอร์ดอยู่ภายในเมืองฮะซึ่งจะประกาศฆ่าหัวของศัตรูนะฮะและทำให้เราต้องไปล่าเป้าหมายตามจุดต่างๆของแผนที่นะฮะซึ่งบางครั้งเราอาจจะโชคดีเจอแบบโหดๆเลยนะฮะหรือบางครั้งอาจจะเจอแบบ NPC กวนๆนะฮะเดินหนีเราก็ยังมีนะฮะเงินรางวัลและค่าหัวรางวัลจะดีขึ้นตามระดับภารกิจล่าแบบนี้ทำให้รู้สึกโลกของเกมมันมีชีวิตจริงๆฮะลาเบรนครับก็จะเป็นโลกของเขาวงกตนะฮะที่มีพัซเซิลต่างๆให้แก้นะมีจุดกระโดดจุดจัมป์นะฮะและมีเส้นทางลับซ่อนอยู่นะทำให้สนุกกับการสำรวจนะไม่ใช่แค่การเดินเฉยๆนะแล้วก็มีลูกเล่นให้เล่นระหว่างทางไปเรื่อยๆนะฮะนอกจากนี้ยังมีระบบ Dynamic Event นะฮะเช่นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือการบุกรุกมอนสเตอร์หรือเป็นการกวนประสาทของตัวมอนสเตอร์นะฮะที่คอยกวนป่วนประสาทเรานะฮะจะสุ่มเกิดขึ้นในบริเวณแมปนะฮะทั่วทั้งโลกโคโนเลยนะครับทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะและมาดูในส่วนของ PVP กันบ้างครับใน Chrono Odyssey ฮะจะมีระบบที่เป็นแบบ Arena นะซึ่งจะเป็นการจับคู่นะฮะ1 1 2 2 3 3นะฮะน่าจะเป็นการปรับของตัวละครให้เท่ากันนะฮะทำให้ทุกการโจมตีหรือทุกการปะทะเป็นการวัดฝีมือกันจริงๆโดยในอนาคตครับอาจจะมีการจัดอันดับหรือเป็นซีซั่นหรือมีของรางวัลพิเศษสำหรับสาย PVP โดยเฉพาะนะครับสำหรับสายที่ชอบความท้าทายนะฮะอย่าลืมทรอนะฮะหอคอยทดสอบลุยคนเดียวผ่านด่านคนเดียวนะฮะไม่ว่าจะด่านต่างๆนะศัตรูแต่ละชั้นนะฮะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะและมีกิมมิคพิเศษนะเช่นบางชั้นห้ามใช้ยาบางชั้นศัตรูตายแล้วฟื้นของรางวัลมีทั้งหินดีบวกแล้วก็วัตถุดิบหายากนะฮะมีลีดเดอร์บอร์ดนะสำหรับผู้ที่ไปได้ไกลที่สุดในเซิร์ฟเวอร์อีกด้วยนะครับ
สิ่งที่สำคัญของเกมนี้นั่นคือไลฟ์สกิลครับก็จะมากันแบบครบเลยนะฮะสำหรับสายอาชีพรองต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัดไม้ขุดแร่ล่าสัตว์หรือตกปลาหรือเก็บสมุนไพรนะฮะแต่ละอย่างมีเลเวลแยกออกเป็นเฉพาะของตัวเองนะฮะและต้องใช้อุปกรณ์ที่สามารถอัปเกรดได้นะฮะวัตถุดิบเหล่านี้ฮะสามารถนำมาใช้ในการคราฟนะฮะตั้งแต่ชุดของอุปกรณ์ไลฟ์สกิลนะทั่วไปนะครับจนถึงอาวุธที่จะเป็นของสวมใส่แล้วก็อาวุธเทียร์ต่างๆนะซึ่งของเหล่านี้จะช่วยให้ผู้เล่นสายฟาร์มนะมีเส้นทางในการเล่นของตัวเองอีกด้วยนะฮะโดยตลาดกลางของเกมนี้ก็จะใช้เงินโกนะฮะซึ่งจะหาได้จากการฟาร์มมอนทำเควสทำกิจกรรมต่างๆภายในเกมนะฮะการซื้อขายผ่านระบบประมูลนะฮะราคาขั้นต่ำอุปกรณ์ในเกมสามารถฝังหินออฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นออฟต่างๆนะฮะเช่นออฟคีย์ออฟต้านธาตุหรือไม่ออฟสกิลพิเศษนะฮะและยังสามารถย้ายออปชันนะฮะจากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอีกอุปกรณ์หนึ่งได้โดยชิ้นเดิมจะถูกทำลายนะฮะช่วยให้เราสามารถเก็บออฟดีๆไว้ใช้กับอุปกรณ์ที่สูงขึ้นได้นะฮะจุดขายสำคัญของเกมนี้นะนั่นก็คือโคโนแท็กเตอร์นะฮะระบบควบคุมเวลานะที่แยกออกเป็น5โหมดหลักๆนะฮะได้แก่โหมดหยุดเวลาโหมดย้อนเวลาโหมดเร่งเวลาแล้วก็มีซัมมอนกับทูนนะฮะเข้ามาเพิ่มเติมจากเดิมนะฮะซึ่งระบบนี้จะช่วยในการต่อสู้ในสนามรบนะฮะเพิ่มบัฟลดบัฟดีบัฟศัตรูนะฮะโหมดนี้ยังสามารถอัพสกิลพิเศษในแต่ละสายเพิ่มคุณสมบัติต่างๆนะฮะให้ทั้งเดี่ยวและปาร์ตี้ได้อีกด้วยนะครับโครโนเกตครับในเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่ระบบวาร์ปธรรมดานะแต่มันเป็นวาร์ปไปสู่ดันเจียนแบบโซโล่นะฮะที่ทำให้เราได้ไปเจอบอสแบบดวล1-1เลยฮะวัดกันเลยหมัดต่อหมัดสเต็ปต่อสเต็ปฮะไม่มีปาร์ตี้ช่วยไม่มีตัวละครอื่นมาแทรกเหมาะสำหรับคนที่ชอบในการพิสูจน์ฝีมือตัวเองจริงๆนะฮะจะเห็นได้ว่ามันมีบอสถึง4ตัวเลยฮะตั้งแต่เลเวล1 2 3 4เลยฮะบอสปล่อยสกิลเล่นแบบว่าหลบแทบไม่ทันเลยฮะต้องบอกว่าแต่ละตัวมีแมคานิกซับซ้อนนะฮะต้องอาศัยจังหวะของรางวัลโคโนเกตก็บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับเพราะมีโอกาสดรอปแลสูงมากเลยฮะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์สำหรับสาย PVE แบบฮาร์ดคอร์ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับและสุดท้ายครับเป็นดันเจียนอีเดนนะฮะเป็นดันเจียนพิเศษสำหรับ3คนนะอยู่ในโหมดท้าทายนะฮะซึ่งจะมีเวลาจำกัดนะให้เรากำจัดบอสแล้วก็ทำภารกิจภายในโหมดอีเดนนะฮะถ้าไม่สามารถเคลียร์ได้ภายในเวลาที่กำหนดเราก็จะตายแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็จะตกภายในดันเจียนอีเดนนะครับของรางวัลนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าเป็นชิ้นส่วนวัตถุดิบต่างๆที่เป็นพิเศษนะครับซึ่งอีเดนครับก็อาจจะมีเงื่อนไขพิเศษอื่นๆนะฮะต้องไปดูวันโค้ดเบต้าอีกทีว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะฮะที่ทำให้เราวางแผนได้ก่อนที่จะลงดันเจียนนะฮะต้องบอกว่าของรางวัลคุ้มค่าที่เสี่ยงไปล่าเหลือเกินครับโคโนโอเดซี่ครับไม่ใช่เกม MMO ที่ภาพสวยอย่างเดียวนะฮะแต่เป็นเกมที่มีระบบลึกแล้วก็ครบนะฮะและน่าเล่นแบบจริงจังเลยครับทั้งระบบการต่อสู้วัดสกิลเพย์ระบบเวลาที่ไม่เหมือนใครนะฮะและกิจกรรมในโลกของ Open World ที่ไม่น่าเบื่อเลยครับใครที่กำลังมองหาเกม MMO ที่ท้าทายนะฮะเล่นได้ทั้งสายฟาร์มสายบู๊หรือแม้แต่สายเนื้อเรื่องนะฮะเกมนี้ควรอยู่ในลิสต์ที่คุณไม่ควรพลาดแน่นอนครับแล้วเจอกันในโลกโคโนโอเดซี่ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมแอมเปอร์ด้วยนะครับและคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าโหมดไหนหรือกิจกรรมอีเวนต์ไหนที่ถูกใจคุณและอยากเล่นมากที่สุดและพบกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ